ดีด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมขับรถกลางทะเลทรายนะครับแล้วนี้ผมก็จะไปถึง 5,000 เมตรโดยที่ใช้รถคันนี้นะครับนี่นะครับเก่าเดินไปเอายางก่อนเกมมันก็ประกอบแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับไม่ยากอะไรมากมานี่โอเคถือว่าง่ายอยู่นะครับไม่ได้ยากอะไรมากเอายางไปอีกเส้นต้องใช้ยางหลายเส้นนะครับก็ใช้4 เส้นนั่นแหละไม่ได้เยอะนี่แหละครับไม่ยากแค่ไหนเกมนี้บอกเลยว่าอีซี่สุดๆเอาละก็อย่ามัวปุ่มพำอะไรเยอะเลยนะครับเราก็ต้องตัดก่อให้เสร็จก่อนกระโปรงหลังไม่รู้จะเรียกอะไรดีเรียกกระโปรงหลังแล้วกันเนาะแล้วก็ผมจะใช้มอเตอร์นะครับอันนี้เป็นมอเตอร์ V1 แรงม้า 0.000 ติดอะไรวะอันนี้ได้แต่มันต้องรีบนิดนึงเพราะว่ามันมีเวลากลางวันกลางคืนนะครับบอกว่ากลางคืนไม่หนาวอ๋อไปไหนวะเอานี่เอ้าผมไม่ได้เอามือไปกันมานี่เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็น Strongest Battle Ground นะคะเฮ้ยนี่แหละได้ละก็อาจจะเป็นน้ำมูกนิดนึงมานี่อีซี่มันกินกระเดิมมากนี่โคตรอีซี่อะครับใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ประตูรถอีกประตูรถอันนี้ใส่นะครับได้แล้วต่อไปก็เอาประตูครับประตูสีม่วงแรงมากคนละม่วงเงินโดนต่อยจนม่วงนั่นมันม่วงหรือเปล่านี่แล้วพอผมใส่กันชนเสร็จก็ไปได้เลยนะครับมั้งนะไม่แน่ใจเพราะว่าใช่ต้องเอาประตูให้ครบ4 บานก่อนลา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 ซึ่งเปิดประตูก่อนนี่เป็นไงเจ๋งปะโอเคใส่ตรงนี้โอเคเอาเฮ้ยประตูนี้ครับบอกเลยว่าเชี่ยแม่งออกละบอกเลยว่าเอาออกยากชิบหายแล้วเพื่อความสิริมงคลครับผมต้องเช็ดรถก่อนวิธีเช็ดก็ขึ้นไปบนนี้ราคาก็เป็นไงอีซี่เกิดแล้วหลังจากนั้นผมก็ต้องเอาน้ำมันไปเติมแล้วมานี่เอาน้ำมันมานี่น้ำมันเอามันมานี่ได้น้ำมันละ
เท่าไหร่ครับพี่ เอา9 ลิตรน้อง ครับพี่9 ลิตรนะพี่ใช่น้องเอา9 ลิตรโอเคพี่9 ลิตรใครมาวะโอ้ยเหี้ยไปไกลๆเลยเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเสร็จแล้วนะครับเติมน้ำมันเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะไปกันนะครับเปิดประตูนั่งปิดประตูปิดเกียร์ก่อนเลยเกียร์สตาร์ทไป let's go boy บอกเลยครับว่าการขับรถในเกมนี้ easy มากไปครับเราขับไปเรื่อยๆแล้วเนาะเดี๋ยวเปิดไฟได้เดี๋ยวนี่อย่างเจ๋งมีไฟด้วยมีไฟแล้วก็ดีโคตรเลยอันนี้ที่ดูน้ำมันนะครับแล้วก็มือเป็นตัวมือเชี่ยไอ้สปินไอ้ก้อนหินผีหมาซึ่งเดี๋ยวนะเสียงดังไปเปล่าวะเดี๋ยวกูเบาเสียงเลยไปกันครับ let's go roller skate easy มากครับทุกคนเดี๋ยวผมดูก่อนมีอะไรเปล่าน่าอะไรอะจังหวะนี้มีฟ้านะครับฟ้ามืดครึ้มฝนตกหรือเปล่าฟ้าวิปริตแปรปรวนท่านใดผ่าไม่ใช่ไปต่อนะครับอย่าไปสนครับเพราะถ้าเกิดสนเดี๋ยวแม่งได้ตายแน่หลบก้อนหินก่อนเอ้ยเชี่ยแม่งแค่หลบก้อนหินนิดเดียวมันโซซัสโซเซเลยเอ้ยเชี่ยแม่งเสียวโดนรถดีครับรถไม่พังเราไม่ได้ขับเร็วอุ้ยเฮียลุ้นระทึกมากครับจังหวะนี้แต่จังหวะนี้กูต้องขับก่อนไม่ขับกูก็ไม่ถึงอ่ะโอ้แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะคะโอ้ยเฮ้ยผมเจออะไรนะเฮ้ยนั่นไงผมเจอเหมือนจะเป็นเฮ้ยสิ่งก่อสร้างหรือเปล่าวะนั่นไงเจอสิ่งก่อสร้างเอาเฮ้ยทำไมจู่ๆเกมกูก็แหลกเชี่ยจู่ๆเกมกูก็แหลกสงสัยบ้านนี้มีปลาวาฬเฮ้ยมึงไม่จอดอ่ะมึงเลยแล้วนะโอเคโอ้ยเหี้ยแสบตาปิดปิดแล้วแสบตาชิบหายครับบอกเลยว่ามันแซงมันจ้าซะเหลือเกินเดี๋ยวดูก่อนครับมีอะไรบ้างมีอะไรอ่ะน่าจะไม่ของดีเลยอันเนี้ยอุ้ยมีปืนเฮ้ยมีระเบิดด้วย TNT อีเดียกว่าอยู่หนูได้ปืนครับได้ปืนเฮ้ยเอาระเบิดเดี๋ยวเฮ้ยกูจะตายโอเคได้เวลาบึ้มเลยเชี่ยบึ้มขี้หลายสลายหายตัวขี้สลายไปดิไอ้โง่โอ้ของดีเพียบเลยแต่ของที่ดีที่สุดก็คือปืนเดี๋ยวผมเอาปืนเอาไปเก็บที่รถก่อนเปิดประตูโอเคได้เปิดประตูแล้วเอาปืนเรามีปืนพกสุดแก่งกล้าไม่เข้าใจตัวเหมือนกันกูจะตื่นเต้นเฮียอะไรกูก็เคยเจอแล้วผมจะติดไว้หน้ารถนะครับเวลามาผมจะเปิดผมจะกดโหมดยิงปืนครับปืนมันจะลั่นครับผมได้ต่อสายไฟต่อกับรถครับเวลาผมกดปุ่มบอกเลยมันจะยิงอัตโนมัติครับโคตรหล่อเท่เลยท่อครับนี่อะไรอันนี้น้ำมันอันนี้ดีเซลกูไม่เอาอันนี้อะไรอันนี้แก๊สโอ้ดีเอาไปเติมเลยครับเอาไปเติมก่อนฟ้าวิปริตแปรปรวนท่านได้หรือเปล่านะ
โอ้ยดีอ่ะประตูรถกูเป็นอะไรใส่ครับอีดูนี่เปิดโอเคแล้วผมก็จะเติมบอกเลยครับน้ำมันเยอะพี่เอาเท่าไหร่นะเอาสัก10เนาะเอ้ย10มันจะพอได้ไงเอาไปมากกว่า10เลยพี่ผมแถมให้หมดละเดี๋ยวผมก็ไปหาต่อนะครับเดี๋ยวนะมึงแยกกันก่อนอันนี้อะไรโอ้โหเฮียนี้ผสมกูไม่เอาอันนี้ดีเซลไม่เอาอันนี้ดีเซลอันเนี้ยอันนี้ไม่เอาผสมกันมั่วหมดเลยใครคิดว่าเดี๋ยวมึงออกมาจากนี้ดิอันนี้อะไรโอ้อันนี้วอเตอร์กับดีเซลกับไปนั้นรู้เนี่ยอะไรโอ้ยเฮียผสมกันอย่างเงี้ยมึงจะผสมอะไรกันนักหนาวะของคนนี้กูดูแล้วยังใช่กูดูแล้วเดี๋ยวตายเนี้ยเปล่าโอเคหมดแล้วเดี๋ยวดูอะไรดีกระป๋องสีผมจะเอากระป๋องสีไปนะครับเอาไว้พ่นหน้าลุงตู่เขียนเขาว่าประยุทธ์หน้าหีเหมือนในตำนานเลยโคซ่าหีหมาระเบิดรถกูมันน้ำเงินขึ้นเปล่าวะเฮ้ยรถสีน้ำเงินโคตรหล่อเท่ฟ้าเลยมือเลยเชียเอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปนะครับปิดเที่ยงปิดสักทีก็ตกใจเสียงคุณว่าเสียงความเป็นและความตายความเป็นและความตายยืนโลกสลายอยู่หน้าเสียงกำลังเป็นดังว่าเย็ดตูดคืออะไรกูก็ยังไม่รู้เลยกูพูดอะไรของกูอยู่ไปกันครับโอ้ยสว่างโล่เลยสว่างจนกูนึกว่านั้นเลยไปกันครับแม่งสว่างเกินผมว่าน่าจะไม่แวะอะไรแล้วผมก็น่าจะขับยาวไปเลยหรือเปล่าความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่กูไม่รู้กูมองไม่เห็นแม่งอะไรบ้างก็ไม่รู้ใช่ที่หมุนบางโอ้ยเกือบชนเสาไฟฟ้ากลายเป็นเด็กแว้นข้างถนนซะแล้วกูโอ้มันเจ๊งซะจริงๆหัวฮาฮ่าแถมมีปืนด้วยอีเชี่ยอะไรเนี่ยรถกูแข็งแรงมึงอย่าคิดกูมีการชนรถกูแข็งอะไรนะมันกูเป็นของกูเบรกก่อนเลยแม่งโอ้ยแม่งรถไหลเข้าไปหามันทำพอมึงแม่งกันรถไถเข้าไปหามันอีกตายเลยอะไรประตูได้ว่ายิงซอมบี้ต่างแตกหนึ่ง
ไหนมีอะไรบ้างโอ้ยเยอะอุ้ยมีทีนทีว่ะโอ้ยแง้มกูไม่ได้แง้มอะเอาละสักนัดไหมไอ้หนูหนูชอบปืนไหมแล้วลงจากให้โอ้ยเชี่ยกูตาเลยเน้นโอ้โหไม่เน้นเล็กกูโอ้ยเชี่ยตามกวงมาด้านนอกเลยนะแตกไปซะมึงอ่ะไอ้ผู้กินโอ้ยเชี่ยกระสุนเหลือเท่าไหร่อ่ะกระสุนเหลือ22โอ้ไอ้เชี่ยอะไรผมจะติดไว้เหมือนเดิมเจ๋งทำไมมึงต้องมาตายท่านี้ด้วยหลังร้านมีคนเปล่าไม่มีโอ้เจ๋งโอ้โหคลังอาวุธกูอย่าเผลอกดนะแม่งกูตายนะเผลอกดนี่คือกูตายนะเฮ้ยเก็บไว้ออกดิอันนี้อะไรโอเคหมดแล้วไอ้เหี้ยมึงแดกน้ำมันเหรอโคตรเที่ยเลยมึงแดกน้ำมันเดี๋ยวมึงจะติดซีโฟแล้วถ้ามึงเอ้ยชนรถกูเลยถ้าเกิดมึงเผลอทำอะไรรถกูมึงได้บึ้มกับรถกูแน่ไอ้เหี้ยอันนี้ล่ะโอ้ยเหลือ0.1กูไม่เอาละโอ้โหดีเทลโอ้มึงภาพผสมเหรอมึงแบบมึงดูดแล้วมึงเอาไปใส่กันเลย what the fuck แต่อย่างนี้ครับเรามีกระป๋องสเปรย์เอาผสมกันได้ไหมลองผสมกันว่ะแล้วผมก็จะลองอันนั้นดูไอ้เชี่ยมันผิดด้านนี่ต้องด้านนี้มันเปลี่ยนสีหรือยังมึงจะยอมเปลี่ยนสีเอ้ยเดี๋ยวอันนั้นปิดหรือยังวะอ๋อปิดแล้วแล้วประตูรถกูเป็นหีอะไรแม่งหลุดบ่อยชิบหายประตูรถกูเป็นอะไรเป็นอัลไซเมอร์ลืมเหรอว่าตัวเองต้องอยู่ไงไม่หลุดตลอดมึงจะเดินเอาละโอเคพร้อม let's go โหแม่งจ้าซะเลยเกินมันจ้าซะเหลือเกินเร็วแรงแซงทางโค้งอ่ะผมคิดว่าผมมีเป้าหมายแค่3,000พอเนาะเดี๋ยวมันจะไอ้นั้นเกินไปอ่านอยู่นะอ่านอยู่เดี๋ยวแม่งเผลอแบบกดหยุดอันนี้ชิบหายเลยนะเรียนหรือเปล่ากูกลัวมันจะมีหินนั่นแหละโอ้โหไอ้ซ่าแต่มองไฟหลังไม่มีรถดีกว่าแล้วกูจะมองทำไมเตรียมยิงเลยต่อสายตรงกับรถกดเดี๋ยวถ้าเกิดกูกดปุ่มนี้นะแม่งจะยิงเว้ยถ้ามึงไม่เชื่อเดี๋ยวกูกดให้ดูปิ้วไม่ใช่2,000แล้วใกล้3วันนี้ไม่แวะนะครับขี้เกียจแวะทำไมวะไอ้สมเด็จไม่ใช่ไม่แวะนะครับน้ำมันยังมีเหลืออยู่
ไอ้แรกไอ้สัตว์และไอ้เนาะไปเลยมะเหมียวลูกพ่อเอ้ยทำไมบรรยากาศอย่าบอกนะว่าฝนตกอ่ะแล้วแพ่งพอฝนตกทีนึงแล้วมันก็แบบเครื่องกูกระตุกเลยกระตุกพวกกระตุกพอบ้านปะโอ้ยกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วปอเตอกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วปอเตอกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วอ่ะโอ้ยเด็กคนนี้อะไรเมื่อกี้มันเห็นก้อนหินนะแต่ก็คงจะไม่ได้หินอะไรหินเยอะแยะหรือว่าถนนสร้างก่อนหินเอ๊ะหรือว่าหินมามีก่อนถนนวะอะไรมีก่อนกันอ่ะว่าหินน่าจะมีก่อนแล้วถนนค่อยมาสร้างหรือเปล่าแค่ใครจะมาแบกหินหนักๆมาวางไว้กลางถนนแม่งบ้าเลยแล้วเว้ยกันถึง3,000แล้วพอถึง3,000กูก็จะตีได้อุ้ยเหี้ยแม่งโอ้ยมันป้ายรถเมล์สนใจไปไหนไหมครับโอเคไม่สนใจไปดีกว่าโอ้ในที่สุดขับขึ้นเมล์โอ้เหี้ยก้อนหินก้อนบวมกูหลบมาได้อย่างฉิวเฉียดผมถึง3,000แล้วครับโอ้เย่ everything จีกับเบลเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะฉลองนะครับแล้วผมก็จะปิดคลิปด้วยเป็นไงครับลาก่อนบ๊ายบาย